เสียงและดังทองครับสวัสดีค่ะสวัสดี FC จอปอนทุกท่านด้วยนะคะรอขอบคุณก่อนตั้งไว้ยังหักหัวใจแต่บ่ยังหักสายตาก็มาปาบุญวาสนาต้องเห็นมาดาวเรางามเย็นฉันมาอ่านก็นาไอ้คนแก่คือไอ้ได้เห็นเต็มตาพอมีกำลังบังชันในส่วนล่างคือท่านอดิสารคือทิศฐานอารยธรรมทางภาษีหรือหลักตากศิลาวิชามีเดี๋ยวท้องถิ่นท้องที่คนดีงามมีพระไหมและหรูชูคุณค่าและงามตาวัฒนธรรมมโนหลาเมืองสงบพบความสุขทุกโมงยามสารคามงามเมืองประเทืองใจ157 ปีศรีสารคามงามประจักษ์งามด้วยรักงามด้วยรู้คู่สมัยงามโดดเด่นมิเป็นสองรองจากใครเพชรแท้ไทยให้ชื่อว่ามหาสารคามสวัสดี FC ทุกท่านนะครับพี่น้องอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องระยองจากคำขวัญที่ว่าพุทธมณฑลอีสานถิ่นฐานอารยธรรมผ้าไหมล้ำเลิศค่าตักกศิลานครนี่คือคำขวัญประจำจังหวัดมหาสารคามคือถิ่นฐานบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของเราถึงงานรถแห่ยกกองมิวสิกทัวร์มหาสารคามครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะจากสำนักงานบันทึก7 ซอยจุฬาภู7ถนนจุฬาภูตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามรวมกับผู้งานสับสนหลักอย่างเป็นทางการเครื่องดื่มคิวบีซีเครื่องดื่มธรรมชาติสกัดผสมเลมอนดื่มทุกวันล้างพิษทุกวันช่องยูทูบบอดี้มิสตูดิโอพร้อมแล้วครับที่จะส่งมอบความสุขแบบของมากับคอนเสิร์ตฝันสบายในสไตล์ของเราครับทีมงานรถแห่ยกกองมิวสิกทัวร์มหาสารคามครับอีสานบ้านเฮาขอ